สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันกับป้าประหยัดค่ะวันนี้มีคนมะเขือคืนกับมะเขือธรรมดารวมกันจ้าลาบปลาดุกจ้าปลาดุกนาจ้าแกงผักรวมมิตรจ้าไส้หมูจ้าสารพัดผักที่เหลืออยู่ในตู้เย็นจ้าผักก็มีน้ำไม้จ้าน้ำไม้เคียนบ้านเฮาเอิ้นน้ำไม้เคียนผักเมี่ยงลืมซื้อดอกกระเจียวจ้าดอกกระเจียวจ้าผักแข้งผักเกียมีหมดจ้ะมาพี่น้องมากินน้ำกันจ้าหลานทรายนอนจ้าเลยได้มาทายฝนมาตก3 มื้อแล้วพี่น้องบอนเด้จ้าเนี่ยแกงบอนบอนหวานใส่ชะอมจ้าพี่น้องอืมย่างแซ่บก่อนอยู่บ้านเอิ้นเงี้ยนมะเขือจ้าซุ่มมะเขือก็ได้เงี้ยนมะเขือก็ได้เฮ็ดเป็นแบบบ่ให้มุนหลายให้แบบมีตอนอืมหน่อไม้จ้ะหน่อไม้เทียนหน่อไม้เป็นหน่อไม้อยู่กออยู่บ้านนี่ล่ะมะเขือหน่อไม้ก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าแกงก็ได้ซุปก็ได้กินเป็นผักก็ได้จ้ะพี่น้องอืมอืมเนี่ยมะเขือก็แบบเฮ็ดบ่เละจ้ะเฮ็ดบ่เละ
มาบ้านคิดว่าสิอ้วนเป็นกว่าเก่าเด้อพี่น้องวันนี้มาเคลียร์แมวก็มากวนพี่น้องตั้งที่ให้กินละให้อาหารการกินแล้วแมวก็ได้แมวที่คุณยายเก็บมาเลี้ยงไว้คุณยายโอนอันนี้คือแกงบอนหวานนะจ้าใส่ผักสารพัดผักอืมแซ่บพี่น้องอืมไปน้ำยาน้ำพี่น้องย่างแซ่บเลยพี่น้องอืมกินคำใหญ่พอพี่น้องน้องสาวไปเปิดร้านแต่พี่น้องเปิดแต่ไปเช้า6 โมงเพิ่งไปแล้วหน้าที่ห้องก็คือเอาน้องมาเตอร์ให้เพิ่นบางมื้อก็ออกไปร้านไปน้ำกันนี่ล่ะเอิ้นอีหยังนะดอกแคปลาพี่น้องอืมผมอำลำพี่น้องดอกแคปลาหน่อไม้เทียนหน่อไม้อยู่สวนนี่ล่ะพี่น้องเอามาเทียนเฮ็ดมันมาส่งแหน่แกงแหน่แกงบ่หมดก็แบ่งไว้เป็นผักพี่น้อง
กินบ่ได้ยอมนี่กินข้าวอยู่บ้านน้องคือมาเคลียร์แบบบ่ให้เละให้เป็นตอนมันอืมดอกกระเจียวจ้ะไปแม่มาเปิดให้น้องไปลูกไปหนูกินแล้วแม่ยังไม่กินเลยแกงบอลหวานพี่น้องบ้านตายุ้งกระหลายพี่น้องยุ้งหลายวันนี้ยังไม่ทันไปนาเลยแต่น้องไปแล้วแหละน้องสาวเดี๋ยวค่ำๆเขาดิไปให้หลานตื่นก่อนไปหนูอย่าพึ่งไล่แมวก่อนพี่น้องหนูกินแล้วให้แม่กินก่อนลูกกินทั้งข้าวถึงกินทั้งหัวอาหารน่ะแมวก็ได้เนี่ยแล้วไปเที่ยวใส่ม้าบุเราเห็นเบาเรื่องแมวเด็กจ้ะแล้วไปเที่ยวใส่ม้าบุแล้วไปบุญงานแต่งลูกหลานทั้งนั้นเราอยากไปเห็นงานอยู่กรุงเทพอยู่เราบอกว่าแม่เราเห็นแมวนั่นอยู่ในรังผู้ใดเอามาปล่อยบุแม่สิเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงเกินละแม่กันมาเด้ได้บุญทั้งนั้นแหละเราก็มีความสุขเลี้ยงหลานแน่เลี้ยงมัตเตอร์แน่เลี้ยงแมวแน่แมวก็5 ตัว 6 ตัวพี่น้องพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแมวตัวนี้เจองามๆเนี่ยมันขูดหมดกลับมาบ้านมื้อนี้ตัวฟ้าก็ขาดห้องครัวก็ตกแต่งไว้อย่างงามมันก็ปีกกระรอกหมดแมวคนอื่นเป็นบ่แมวบ้านฉันคือเป็นมันหลายโตน้ำเนาะน้ำรถมันขูดขีดควนหมดหลังคารถเบาะรถเนี่ยมันขีดหมดมืดหลายบ้านนี้เด็กน้อยมีแมวมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะกะติหกแน่แล้วก็ของกะติทำรถแน่
สียงทางบ้านพระเจ้าตัดหญ้าทั้งเสียงแอร์เปิดแอร์ให้หลานนอนลูกทุ่งอีหลีดิพี่น้องลูกทุ่งที่บ้านเป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยปิดไว้ก่อนเขาดีแฮงสายตายาวพี่น้องคันไม่ไปกะย่างต่ำนั่นต่ำนี่ตื่นขึ้นมาแล้วงมแมวเราดีตัวยายเราหักแมวหักสัตว์หักแข้งลายแมวกับพี่น้องแมวมากวนพาเขาไปหนูไปลูกยายให้กินแล้วไม่ใช่เหรอลูกหลายตัวพี่น้องเสียขาไปแอวอยู่พี่น้องตอนเคียแบบไม่อยากให้เละถ้าเละได้มันว่าน่ากินแบบนี้เป็นอย่างเงี้ยน้ำไม่ก็หวานช่วยมันเรียนทำมาแล้วก็ยังเห็นน้อยๆเขาจะแกง
เพื่อนๆถ้าเจอช่องประหยัดชาแนลก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยค่ะบ้านป้าบ้านเขาเป็นเชื่อพี่น้องขึ้นมาก็มีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้ต้นไหลออกไปลูกออกไปคุณยายให้อาหารแล้วว่าแม่นตีอันนี้ให้แม่กินก่อนลูกพวกหนูกินไม่เป็นหรอกหน่อไม้กินได้ที่ไหนล่ะแม่ก็ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นเยอะจ้าเขาแน่หัวอาหารแน่ผสมกันทั้งในเตียนพี่น้องเกิดมันไม่สดนี่แหละค่ะหิวด้วยเหรอคะข้างล่างกับพ่อข้างล่างมาเปียกตินเซ่เอวอยู่พี่น้องนี่หน่อยตัวไหลมันกินไม่ได้หรอกหน่อไม้ผักว่ากับแมวได้พี่น้องบ้านนอกเขาก็เป็นนังซีลาต้นไม้ต้นไหลกระหลายธรรมชาติอันนี้คือบ้านพ่อกับแม่ของประหยัดเด้อบ้านประหยัดแท้ๆแต่ก่อนก็อยู่น้ำแฟนเขาเลิกกับแฟนแล้วก็ย้ายร่างกันแล้วก็ต้องให้ลูกซ้ายจ้ะมรดกตกทอดไปยังให้ลูกซ้ายเจ้าของเลยได้กลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่น้ำแม่กับเขาแล้วพอได้จับนั่นจับนี่ซอยแล้วบางครั้งกับเขากับน้ำคุณแม่เฮ็ดเองเลยจ้าเพราะว่าคุณแม่บอกว่าขั้นลูกเฮ็ดสิเฮ็ดบ่ถือใจเราลูกเฮ็ดนี่คือบ่ถือใจเราแล้วก็บ่ถือปากเรามันสิเสียของมาสั้นแล้วว่านะเราก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดบางทีเขาก็อยู่ตนแม่อยู่แต่แม่ก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าเราบอกว่าคันพวกสูเฮ็ดน่ะแม่กินบ่ได้จักเที่ยมันบ่ถือปากแม่แม่ต้องเฮ็ดเองแม่คนอื่นเป็นคือกันบ่จ้าแบบบางครั้งเขาเฮ็ดมาบ่ถือปากเราแล้วก็ไปเฮ็ดมันกินเองเด้วันนี้เขากับเนาะทุนทรัพย์เขาหน่อยเขาบ่มีเงินหลายปานนั้นที่จะมาเสียอาหารจุดนี้ในเมื่อแม่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดปล่อยเพิ่นเฮ็ดแล้วก็กินน้ำเพิ่นแล้วก็แล้วแต่ก็ยังแต่ว่าบอกแล้วว่าอย่าให้ลูกบาปเด้อแค่นั้นแหละบอกกับน้องสาวว่าอย่าให้ลูกบาปเด้อเพราะว่าลูกก็เฮ็ดกินก็สูตรเจ้าของแต่แม่พักก็ตืดปากพี่น้องสาวก็เคยเฮ็ดแล้วก็บอกว่าก็ตืดปากแม่ฉันไปเฮ็ดแล้วก็บอกว่าสูตรของฉันก็คือง่ายๆแล้วก็บอกว่าบ่ถือบนนัวบ่ปลาร้าบ่พอปลาร้านู่นนี่นั่นจังซี่นะก็เลยได้ปล่อยให้เราเฮ็ดแล้วพอลูกๆก็กินได้ก็สิบ่ได้ไปหามาอีกนะบางครั้งเฮ็ดบ่ถูกปากแล้วก็ไปซื้อใหม่จังซี่ไปซื้อใหม่ก็เปลืองทรัพยากรเงินอีกวันนี้เขาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อเว้าน้องหัวมนนี่แหละบ้านของพ่อแม่ของประหยัดก็
ซ้ำนี่แหละห่างๆทั้งๆเพๆก็จะอยู่ได้แต่ก่อนก็สวยกว่าหมู่แหละเพราะว่าสร้างใหม่สร้างก่อนหมู่แล้วมานี่ซุมื้อนี่มันเก่ากว่าหมู่เพราะว่าพวกบ้านลูกหลานหลนๆเพิ่งมาสร้างก็เลยงามแต่ก่อนบ้านตากับยายมันก็งามที่สุดแหละเพราะซุมื้อนี่ลูกหลานหลนๆเขามาพัฒนาเขาก็สร้างบ้านเจ้าของมันเป็นเลยเป็นใหม่บ้านเจ้าของก็เลยเป็นโทรมๆไปบ่เป็นหยังจ้าแต่ก็อยู่ได้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไป ประหยัดชาแนลก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ประหยัดชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ